วัสดีค่ะวันนี้พี่หมีก็จะมาสอนวิธีการอัดเสียงบนแผ่นสติกเกอร์นะคะโดยแผ่นสติกเกอร์เนี่ยเราสามารถแกะไปแปะที่ไหนก็ได้ที่เราต้องการค่ะโดยเราก็แกะแบบนี้นะคะเราก็ไปแปะแต่ถ้าเราไม่อยากแกะเราก็แปะไว้ที่เดิมนะคะโดยที่ขั้นแรกนะคะเราจะกดคำว่า record ค่ะ开始录音请按 OK 键听到低语声后开始录音แล้วเราก็请逐按一次 OK 键กดโอเคนะคะแล้วจากนั้นเราก็กดอัดได้ปกติค่ะพออันนี้นะคะจะเป็นช่วงของการอัดเสียงแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะพอแค่นี้เราก็กดโอเคอีก1ครั้งนะคะ录音结束อันนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นถ้าเราจะฟังเสียงที่เราอัดไว้เราก็จะกดที่ตัวการ์ตูนตัวนั้นอย่าลืมกดช่องให้ถูกนะคะพออันนี้นะคะจะเป็นช่วงของการอัดเสียงแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะพอแค่นี้เราก็กดโอเคอีก1ครั้งนะคะง่ายมากเลยใช่ไหมคะวันนี้ก็ขอจบการรีวิวการใช้ปากกาเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าทุกๆคนจะสนุกกับ Enjoy ปากกาของเรานะคะถ้าเกิดอยากจะฟังซ้ำกดที่เดิมค่ะพออันนี้นะคะจะเป็นช่วงของการอัดเสียงแล้วค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะพอแค่นี้เราก็กดโอเคอีก1ครั้งนะคะทีนี้พี่หมีจะขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายทุกคนค่ะ